ลึกเข้าไปในป่าดงดิบแอมะซอนของเอกวาดอร์ทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีสมีระบบถ้ำทายสอันกว้างใหญ่ตั้งอยู่ที่นี่ซึ่งชาวพื้นเมืองชัวพิทักษ์มานานหลายชั่วอายุคนถ้ำนี้ได้รับการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ในปี 1976 นำโดยสแตนฮอลล์วิศวกรชาวสกอตแลนด์ด้วยทีมนักสำรวจกว่า 100 คนรวมไปถึงนีล อาร์มสตรองมนุษย์คนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ก็ได้กล่าวถึงประสบการณ์นี้ว่า Tayos is up there with the moon ถ้ำทายสยิ่งใหญ่เทียบได้กับดวงจันทร์นอกจากการสำรวจทางวิทยาศาสตร์แล้วถ้ำทายสยังเป็นประตูสู่ตำนานอารยธรรมโบราณและห้องสมุดโลหะลึกลับที่สูญหายตามที่กล่าวถึงในหนังสือ The Grove of the Gods ของเอริก ฟอนเดนิเคนซึ่งตีพิมพ์ในปี 1973 ในคลิปนี้อับดุล ไททูบจะพาทุกคนย้อนสู่ช่วงเวลาการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ของถ้ำทายสและเผยเบื้องหลังความจริงที่ซ่อนอยู่ในดินแดนใต้ดินอันน่าอัศจรรย์แห่งนี้ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับถ้ำทายสเป็นระบบถ้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในจังหวัดโมโรนาซานติเอโกทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีสในเอกวาดอร์ถ้ำนี้ยาวที่สุดในประเทศมีความยาวราว 4.6 กิโลเมตรตั้งอยู่บริเวณจุดบรรจบระหว่างป่าฝนแอมะซอนกับเชิงเขาแอนดีสโดยถ้ำก่อตัวจากหินปูนและหินดินดานมีความสูงแนวตั้ง 201 เมตรทางเข้าหลักเป็นหลุมลึก 65 เมตรนำไปสู่ทางเดินกว้างขวางและห้องโถงขนาดใหญ่ 90 คูณ 240 เมตรซึ่งสิ้นสุดที่บ่อน้ำระบบทางเดินใต้ดินนี้ยังคงไม่ได้สำรวจอย่างเต็มที่และคาดว่าอาจเชื่อมโยงกับเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่กว้างขวางยิ่งขึ้นชื่อถ้ำทายสมาจากภาษาสเปนแปลว่าถ้ำแห่งนกออยเบิร์ดซึ่งเป็นนกพื้นเมืองที่อาศัยในถ้ำหลายแห่งทั่วอเมริกาใต้ชาวพื้นเมืองชัวรู้จักและใช้ถ้ำนี้มานานหลายศตวรรษโดยลงไปในถ้ำทุกฤดูใบไม้ผลิด้วยบันไดเถาวัลย์และคบเพลิงไม้ไผ่เพื่อเก็บลูกนกออยเบิร์ดมาเป็นอาหารและแหล่งน้ำมันชาวชัวเชื่อว่าถ้ำนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับวิญญาณบรรพบุรุษและตำนานท้องถิ่นรวมถึงเรื่องราวของยักษ์และเสียงประหลาดจากส่วนลึกของถ้ำนอกจากนี้ถ้ำยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายเช่นค้างคาว 40 สายพันธุ์ใหม่ผีเสื้อ 100 สายพันธุ์ใหม่และแมลงปีกแข็ง 200 สายพันธุ์ใหม่ทว่าปัจจุบันถ้ำเผชิญกับภัยคุกคามจากกิจกรรมเหมืองแร่และการตัดไม้ทำลายป่าเนื่องจากใต้พื้นที่มีแร่ทองคำและแร่มีค่าส่งผลให้เกิดการรณรงค์เพื่อผลักดันให้ถ้ำทายสได้รับการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางประวัติศาสตร์และนิเวศวิทยาปัจจุบันการเข้าถ้ำถูกจำกัดอย่างเข้มงวดโดยต้องได้รับอนุญาตและชำระค่าธรรมเนียมจากสหพันธ์ชัวร์เซ็นเตอร์โดยชาวชัวทำหน้าที่ไกด์นำนักท่องเที่ยวเนื่องจากภูมิประเทศซับซ้อนและมีความสำคัญทางจิตวิญญาณต่อชุมชนตลอด2 ศตวรรษที่ผ่านมาระบบถ้ำทายสอันกว้างใหญ่ได้รับการดูแลอย่างสงบเรียบร้อยโดยชาวชัวมานานจนกระทั่งชายคนหนึ่งชื่อเอริก ฟอนเดนิเคนได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับถ้ำแห่งนี้นักเขียนชาวสวิสผู้นี้จุดประกายให้ผู้คนทั่วโลกในปี 1968 ด้วยหนังสือ Chariots of the Gods ซึ่งกลายเป็นผลงานสำคัญที่ทำให้แนวคิดเรื่องมนุษย์ต่างดาวโบราณกลายเป็นกระแสโด่งดังและอีก 5 ปีต่อมาในปี 1973 เขาได้ตีพิมพ์หนังสือ The Grove of the Gods ซึ่งเผยแพร่ทฤษฎีและเรื่องราวลึกลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับถ้ำทายสให้เป็นที่สนใจในวงกว้างในหนังสือ The Grove of the Gods ฟอนเดนิเคนเล่าเรื่องราวของยานโนส ฮวนมอริสนักสำรวจชาวฮังการีอาร์เจนตินาผู้ที่อ้างว่าเคยเข้าไปในถ้ำทายสในปี 1969 และค้นพบขุมสมบัติมากมายไม่ว่าจะเป็นทองคำวัตถุโบราณสิ่งประดิษฐ์รูปทรงแปลกตารวมไปถึงห้องสมบัติโลหะที่เก็บข้อมูลความลับโบราณไว้บนแผ่นโลหะจำนวนมากนอกจากนี้ยังอ้างว่าถ้ำทายสไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแต่สิ่งมีชีวิตชาญฉลาดได้สร้างถ้ำแห่งนี้ขึ้นมา
ก่อนที่พวกเขาจะสูญหายไปจากประวัติศาสตร์โลกตลอดกาลแน่นอนว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมที่สาบสูญและมนุษย์ต่างดาวผู้มาเยือนโลกในอดีตเป็นจุดขายของหนังสือขายดีของฟอนเดนิเคนซึ่งไม่มีใครรู้ได้อย่างแท้จริงว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่นักดาราศาสตร์ชื่อดังคาร์ล เซแกนเคยวิจารณ์แนวคิดของฟอนเดนิเคนไว้ว่าแนวคิดนี้คือการสมมติว่าบรรพบุรุษของเรานั้นโง่เกินไปจนต้องให้มนุษย์ต่างดาวมาสอนทุกอย่างให้โดยเซแกนชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องในหลักฐานและการตีความที่ขาดเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อย่างไรก็ตามแนวคิดของฟอนเดนิเคนที่มีต่อถ้ำทายสได้จุดประกายให้เกิดการสำรวจถ้ำครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์โดยมีนีล อาร์มสตรองนักบินอวกาศผู้เหยียบดวงจันทร์คนแรกของโลกเข้ามามีส่วนร่วมในฐานะประธานกิตติมศักดิ์ของคณะสำรวจการสำรวจถ้ำทายสในปี 1976 ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลเอกวาดอร์และสหราชอาณาจักรถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการสำรวจถ้ำที่ใหญ่ที่สุดและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยงบประมาณสูงและอุปกรณ์ทางเทคนิคขั้นสูงเช่นสายสลิงขนาดใหญ่กล้องถ่ายภาพพิเศษสำหรับสภาพแสงน้อยและระบบสื่อสารภายในถ้ำคณะสำรวจนำโดยสแตนฮอลล์วิศวกรโยธาชาวสกอตแลนด์และยังมีผู้เข้าร่วมกว่า100คนจากหลากหลายสาขารวมถึงทหารเอกวาดอร์และอังกฤษนักวิทยาศาสตร์นักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษผู้มีประสบการณ์8คนและนักบินอวกาศนีล อาร์มสตรองผู้เป็นมนุษย์คนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์การเข้าร่วมของอาร์มสตรองดึงดูดความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลกโดยเขาต่อมาได้เปรียบเทียบประสบการณ์นี้ว่า Tayos is up there with the moon ซึ่งสะท้อนถึงความพิเศษของถ้ำแห่งนี้ที่ไม่ต่างจากดินแดนบนดวงจันทร์ปฏิบัติการนี้ใช้เวลาหลายสัปดาห์โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการสร้างแผนที่ถ้ำอย่างละเอียดเก็บตัวอย่างหินพืชและสัตว์ขุดค้นพื้นที่เพื่อตรวจสอบคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับห้องสมุดโลหะที่นักสำรวจชาวฮังการีอาร์เจนตินาฮวนมอริสเคยอ้างว่าค้นพบในปี 1969 นอกจากนี้ยังเน้นตรวจสอบลักษณะทางธรรมชาติและสิ่งประดิษฐ์ที่อาจบ่งชี้ถึงการแทรกแซงของมนุษย์เช่นทางเดินถ้ำที่ถูกขัดเกลาให้เรียบไซต์ฝังศพย้อนไปถึง 1,500 ปีก่อนคริสตกาลและโครงสร้างหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่คล้ายประตูอย่างไรก็ตามฮอลล์พยายามจัดสำรวจครั้งที่2โดยมีอาร์มสตรองร่วมอีกครั้งแต่โครงการต้องยกเลิกเนื่องจากความไม่มั่นคงทางการเมืองในเอกวาดอร์การสำรวจถ้ำทายสยังคงดำเนินต่อไปในปีต่อมาเช่นระหว่างปี 2006 ถึง 2009 โดยอเล็กซ์ ชิโนเนตติผู้จัด4ปฏิบัติการสำรวจระบบถ้ำที่แตกต่างกันซึ่งได้ค้นพบรูปปั้นสัตว์ตามแม่น้ำใต้ดินในระบบถ้ำนอกจากนี้ในปี 2018 จอร์จ เกตจากรายการ Expedition Unknown ตอน Hunt for the Metal Library ได้ร่วมกับไอรีน ฮอลล์ลูกสาวของสแตน ฮอลล์เข้าสำรวจถ้ำทายสเพื่อเดินทางไปยังจุดสิ้นสุดของแผนที่ถ้ำเดิมและในระหว่างการสำรวจระดับน้ำที่ลดลงเผยให้เห็นอุโมงค์ขนาดเล็กที่ทีมก่อนหน้าไม่เคยพบทำให้พวกเขาต้องดำน้ำลอดผ่านเพื่อเข้าถึงอีกฝั่งและข้างในโถงถ้ำนั้นดูเหมือนโลกอีกใบด้วยผนังเรียบเนียนอย่างน่าประหลาดเพดานสูงหลายร้อยฟุตและเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่เกิดจากการสะสมแร่ธาตุจากหยดน้ำมานับพันปีนอกจากนี้ยังพบสิ่งที่คล้ายบันไดสลักซึ่งจุดประกายการถกเถียงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมันแม้การค้นพบเหล่านี้จะสร้างความประหลาดใจให้คณะสำรวจแต่ก็ไม่มีปฏิบัติการใดที่พบหลักฐานของห้องสมุดโลหะหรือร่องรอยอารยธรรมโบราณนอกโลกนักธรณีวิทยายืนยันว่าอุโมงค์และลักษณะน่าทึ่งของถ้ำทายสเกิดจากกระบวนการกัดเซาะตามธรรมชาติของน้ำในหินปูนไม่ใช่เทคโนโลยีลึกลับส่งผลให้การศึกษาปัจจุบันนั้นหันไปเน้นความสำคัญทางวิทยาศาสตร์เช่นความหลากหลายของระบบนิเวศและทางโบราณคดีเช่นสิ่งประดิษฐ์จากวัฒนธรรมพื้นเมืองโบราณที่พบในไซต์ฝังศพซึ่งช่วยเปิดเผยการติดต่อระหว่างชุมชนแอมะซอนกับชายฝั่งแปซิฟิกในอดีตการในปัจจุบันความสนใจในถ้ำทายสไม่ได้สูงเท่ากับช่วงการสำรวจใหญ่ในปี 1976 แต่ยังคงมีการจัดปฏิบัติการสำรวจเชิงวิจัยหลายครั้งโดยเน้นการเก็บข้อมูลของสัตววิทยาและธรณีวิทยาเช่นการค้นพบสายพันธุ์ค้างคาวและแมลงปีกแข็งใหม่ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพมืดมิดภายในถ้ำซึ่งช่วยขยายความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนิเวศใต้ดินในป่าแอมะซอนรวมถึงเพื่อประเมินศักยภาพในการอนุรักษ์ทุกวันนี้ถ้ำทายสยังเปิดให้เข้าเยี่ยมชมโดยต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เข้มงวดเพื่อเคารพชาวชัวซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่และผู้พิทักษ์ถ้
ก่อนเข้าถ้ำนักท่องเที่ยวต้องเข้าร่วมกิจกรรมทางจิตวิญญาณในวัฒนธรรมชัวซึ่งรวมถึงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อขออนุญาตเข้าถ้ำตามความเชื่อของคนท้องถิ่นโดยทัวร์ทั่วไปอนุญาตให้เดินเท้าเข้าไปในความลึกประมาณ250 เมตรพร้อมกิจกรรมแนวผจญภัยต่างๆเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่คล้ายกับการสำรวจดินแดนต่างดาวอย่างไรก็ตามการเข้าถ้ำต้องผ่านไกด์ท้องถิ่นและหลีกเลี่ยงพื้นที่ต้องห้ามเพื่อป้องกันผลกระทบต่อประชากรนกออยเบิร์ดและระบบนิเวศนักสำรวจคนสำคัญอย่างสแตนฮอลล์ผู้เป็นหัวหอกในการระดมผู้เชี่ยวชาญมาสำรวจถ้ำทายศเสียชีวิตในปี 2008 และเขาได้ทิ้งมรดกที่เน้นคุณค่าของถ้ำทายศโดยย้ำถึงการสำรวจอย่างยั่งยืนและมีความหมายรวมถึงการบอกเล่าเรื่องราวของสถานที่ที่คุณค่าไม่ได้อยู่ที่ทองคำแต่คือสมบัติแห่งความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ที่ถ้ำนั้นมอบให้แก่เราซึ่งได้จุดประกายให้เกิดประวัติศาสตร์การสำรวจถ้ำอันรุ่งเรือง